ะนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิธัมโมเมนาโถสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสังโฆเมนาโถขอเชิญทุกท่านน้อมกราบพระอาจารย์สุชนนะคะกราบพุทโธเมนาโถกราบธัมโมเมนาโถกราบสังโฆเมนาโถนิมนต์พระอาจารย์แสดงธรรมเจ้าค่ะนมัตถุรัตนาตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสังฆเจ้าและขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านมี คำตรัสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าวันและคืนผ่านไปผ่านไปและเราต้องพิจารณาอยู่เนืองๆว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่ซึ่งเป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราเข้าใจว่าเราเนี่ยต้องตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆในชีวิตประจำวันเพื่อที่จะได้พิจารณาว่าเรากำลังทำอะไรอยู่โดยธรรมชาติแล้วเราเนี่ยทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งตลอดเวลาไม่มีวันไหนที่เราไม่ทำอะไรคนที่ไม่ทำก็คือคนที่ตายไปแล้วเท่านั้นเองแต่โดยธรรมชาติแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยนั่งสมาธิอยู่นิ่งๆและช่วงเวลาที่เรานั่งสมาธิอยู่นิ่งๆนั้นในใจของเรานั้นยังทำงานอยู่ในใจของเรานั้นยังมีกิจกรรมที่ต้องทำอยู่กิจกรรมแรกเลยทีเดียวที่เราจะทำช่วงเวลาที่เรากำลังนั่งอยู่นั้นนั่นก็คือว่าใจของเรานั้นกำลังกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานของตนหรือไม่แล้วเวลาที่เรากำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานนั้นเราสามารถที่จะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานที่เรากำลังกำหนดรู้นั้นหรือไม่นอกเหนือจากนั้นเราก็จะมีความมีเจตนาที่อยากจะรู้ว่าอารมณ์กรรมฐานนั้นเป็นอย่างไรและกิจกรรมของหรือความคิดของจิตนั้นเป็นอย่างไรซึ่งเหล่านี้เราก็จะมีอยู่ในใจเราทำอยู่ตลอดเวลาช่วงเวลาแม้กระทั่งการทำสมาธินั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาให้ดีเราจะเข้าใจก็คือว่าการทำสมาธิที่แท้จริงก็คือเราทำอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งหรือการทำงานนั่นเองแต่การทำงานนั้นมันแปลกจากการทำงานแบบการทำงานด้วยกายที่เราต้องออกกำลังให้คนอื่นเขาเห็นหรือเราก็รู้สึกว่าเราทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งบางทีก็วัดด้วยเหงื่อที่ออกบางทีก็วัดด้วยระยะเวลาที่เราได้เดินหรือก้าวที่เราได้เดินซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีนิยมกันนับกันว่าวันนี้ได้เดินกี่ก้าวอย่างนี้แต่ทางการปฏิบัติธรรมนั้นก็คือเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราได้ทำอะไรทำอย่างไรแต่กี่นาทีกี่ก้าวแต่เราสัมผัสได้นั่นก็คือเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังทำงานอยู่หรือใจกำลังทำงานนั่นเองถึงแม้ว่าเราบอกว่าการทำสมาธิเนี่ยก็ที่แท้จริงคือไม่ต้องทำอะไรเราอยู่นิ่งๆก็คือแบบว่าการไม่ทำงานนั่นแหละคือการทำสมาธิแต่ที่แท้จริง
เราก็ยังทำงานหนักอยู่พอสมควรซึ่งก็เป็นเหตุที่เวลาเราทำสมาธิเนี่ยมักจะมีความคิดมาแทรกอยู่ตลอดมักจะมีความคิดมาทำให้เราเนี่ยเผลอไปคิดโน่นคิดนี่อยู่เสมอเพราะฉะนั้นอ่ามันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติที่เราทำงานเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของจิตที่เป็นทำงานอยู่อย่างนี้มันก็แสดงให้เห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าแม้การทำสมาธิเนี่ยเราก็ต้องรู้จักพิจารณาอ่าที่เราใช้คำว่ามนสิการก็คือพิจารณาเห็นด้วยแยบคายนั่นเองแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นเราสามารถพิจารณาด้วยแยบคายได้ว่าคือเป็นอย่างไรนี่เขาเรียกว่าญาณปัญญานั่นเองการพิจารณาเห็นอย่างนี้เรียกว่าญาณปัญญาแล้วภาวนาใหม่ปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนาการเจริญภาวนาตรงนี้ก็คือเรากำลังพิจารณาด้วยแยบคายในสิ่งที่มันปรากฏในปัจจุบันขณะนั่นเอง ถึงกระทั่งเวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วก็มีเจตนาที่จะไม่ทำอะไรแต่ในความเจตนาที่ไม่ทำอะไรนี้ก็ยังมีเจตนาที่จะทำหรือมีเจตนาที่ทำอยู่อย่างทำอยู่สักอย่างหนึ่งนั้นเจตนานั่นเองก็คือการทำงานนั่นเองเจตนาที่จะดูเจตนาที่จะรู้เจตนาที่จะเห็นเจตนาที่จะเข้าใจการปรุงแต่ง เจตนานั่นเองก็คือการกระทำนั่นเองการกระทำภายในก็คือทำงานอยู่ภายในใจของเรานั่นเองนะการปรุงแต่งหรือเจตนาที่อยากรู้อยากเห็นอยากจะเข้าใจนั่นก็คือถ้าภาษาทางธรรมะเราเรียกว่าสังขารซึ่งหมายความว่าธรรมชาติที่มีการปรุงแต่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นถึงนั่งสมาธิเราบอกว่านั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรที่แท้จริงภายในใจของเรานั้นมีการปรุงแต่งมีการพิจารณาด้วยเจตนาที่ลึกๆอยู่นะเราอยู่กับมันอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจิตใจของเราเนี่ยก็คือต้องมีเครื่องอยู่ถ้าไม่มีเครื่องอยู่มันก็อยู่ไม่ได้ถึงจะอยู่ในที่ใดก็ตามใจของเราต้องมีที่อยู่คือเครื่องทำงานนะ เครื่องเครื่องที่อยู่แต่ถ้าหากว่าใจของเราเนี่ยไม่มีเครื่องที่อยู่นะเราก็จะอยู่ไม่ได้ถึงจะสงบขนาดไหนก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันแต่ถ้าหากว่าใจเนี่ยเราเข้าใจว่าโดยธรรมชาติมันมีคิดแล้วก็ใจของเราเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วคิดอยู่อย่างนี้แล้วทีนี้แทนที่จะให้คิดเลื่อยเปื่อยแล้วก็มาคิดอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานอันใดอันหนึ่งและจิตนั้นแนบแน่นอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นแล้วเราก็รู้ว่าเรามีเจตนาที่จะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนั้นเราก็อยู่ได้ทุกที่อ่า แล้วทีนี้เราก็เข้าใจก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังรู้นั้นเนี่ยก็คือที่แท้จริงมันเป็นการปรุงแต่งของธรรมชาตินั่นเองปรุงแต่งของจิตนั่นเองปรุงแต่งที่เราอยากรู้นั่นเองอ่าเช่นการที่เรามารู้จักอารมณ์กรรมฐานเช่นลมหายใจเข้าออกหรือว่าหน้าท้องที่พองยุบเนี่ยนั่นก็คือเป็นการปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นอย่างหนึ่งและจิตที่รับรู้อย่างหนึ่งและมีเจตนาที่อยากจะรับรู้อารมณ์นั้นอย่างหนึ่งเห็นไหมมีตั้งสามอย่างแบบหยาบๆเลยที่เราสามารถเห็นอย่างนี้ได้และความรู้สึกที่อ่าลมหายใจเข้าก็ดีหน้าท้องที่พองยุบก็ดีความรู้สึกนั้นก็เป็นปรุงแต่งที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมันเองและจิตเราก็ไปรับรู้มัน เวลาจิตเนี่ยรับรู้มันเนี่ยเราก็มีเจตนาอยากจะรับรู้สิ่งนั้นสัญญาก็เหมือนกันก็มีการปรุงแต่งถึงมีสัญญาเข้ามาเกี่ยวข้อง
และการที่มีคำพูดหรือว่ามีการปรุงแต่งในจิตของเราความรู้ในสิ่งนั้นๆก็เป็นการปรุงแต่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาให้เห็นเราก็จะเข้าใจก็คือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งห้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันมีการปรุงแต่งอยู่เสมอมันมีการปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาในการที่เราจะมาสัมผัสรู้รูปกายรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี้ย เนี่ยและที่สามารถพิจารณาเห็นขันธ์ห้าในปัจจุบันขณะเราก็ต้องมีการปรุงแต่งเช่นกันและการปรุงแต่งนั้นก็คือว่ามีเจตนาใช่ไหมเราสร้างขึ้นมาเนี่ยเรากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งมีเจตนาที่จะอยากรู้ขันธ์ห้าในปัจจุบันขณะแต่ละขณะที่มันเป็นเกิดขึ้นอย่างนี้ทีนี้มีเจตนาที่อยากรู้เช่นรูป เราก็มีความเจตนานะก็คือเรามีการทำงานบางอย่างแล้วจากที่ความเจตนาเนี่ยเราก็จะขับไปรู้รูปนั้นอย่างถ่องแท้เลยรูปร่างตอนแรกก็อาจจะรูปในลักษณะที่เป็นความคิดว่าร่างกายนี้คือรูปนั่นคือประกอบกับสัญญาและความรู้สึกเราก็กำหนดรู้ร่างกายนี้ว่าเป็นรูป นั่นยังไม่ใช่ความรู้ที่แท้จริงมันเป็นอย่างสัญญาสัญญาจำได้หมายรู้ว่าร่างกายนี้เรียกว่ารูปแต่เราเมื่อปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งเราก็จะเข้าใจก็คือว่าไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายที่เราเห็นนั้นคือรูปเท่านั้นแต่แท้จริงก็คือสิ่งใดก็ตามเวลาที่มาสัมผัสกับเราและเรากลับไปรู้สิ่งนั้นก็จะเข้าใจว่านี่คือรูป นั่นก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่มันเป็นความจริงเราก็จะเข้าใจอย่างนี้แม้กระทั่งความรู้สึกก็เหมือนกันความรู้สึกเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วมันก็มีเกิดขึ้นโดยหยาบก็มีสุขทุกข์เฉยๆเนี่ยแต่เวลาเราเข้าไปรู้ธรรมชาติมันความจริงโดยเจตนาที่อยากจะรู้อย่างถ่องแท้ของมันเองธรรมชาติของมันเองเราก็จะเข้าใจก็คือแต่ละเจตนาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือต้องมีการสัมผัสโน่นสัมผัสนี่และมันก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นอย่างนี้เราก็รู้มันอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยคือเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นการปรุงแต่งหรือสังขารการปรุงแต่งหรือสังขารเนี่ยมันอยู่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาในปัจจุบันขณะเท่านั้นมันไม่เกิดขึ้นในอดีตมันไม่เกิดขึ้นในอนาคตแต่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันขณะเท่านั้นอันนี้หน้าที่ของการปฏิบัติธรรมของเราก็คือรู้การปรุงแต่งตัวนี้เองไม่ใช่อย่างอื่นอะไรเลยไม่ต้องไปนึกถึงว่าอดีตที่มันผ่านไปเป็นอย่างไรอนาคตที่มันมายังมาไม่ถึงจะเป็นอย่างไรไม่ใช่เรื่องนั้นเลยแต่สำคัญอยู่ที่ในปัจจุบันขณะนี้เรากำลังปรุงแต่งอะไรบางทีเราจะมีความเข้าใจว่าการทำสมาธิคือไม่ใช่ปรุงแต่งหรือไม่ใช่ให้มีการทำงานอะไรไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆดูเฝ้าดูเฉยๆการเฝ้าดูเฉยๆนี่ก็ยังมีการทำอยู่เช่นกันเริ่มต้นตั้งแต่มีความคิดที่จะอยากทำสมาธิมีเจตนาที่จะจ้องอยู่ในอารมณ์กรรมฐานมีเจตนาที่จะรู้ว่าอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรเนี่ยทำอย่างนี้ มันเปรียบเสมือนว่าแต่ละขณะที่มันมีมันเกิดขึ้นหรือปรุงแต่งเกิดขึ้นต้องมีอะไรมาสัมผัสถึงจะเกิดได้ถ้าเราดูในสติปัฏฐานสี่เราก็จะเห็นคือตามาสัมผัสกับวัตถุภายนอกเมื่อมีวัตถุภายนอกมาสัมผัสก็จะมีประสบว่าก็มีความรู้เกิดขึ้นวิญญาณมันมาสัมผัสเมื่อมีวิญญาณมาสัมผัส เราก็จะรู้สิ่งนั้นๆว่าเป็น
สิ่งนี้มากระทบกับตา ก็จะเป็นรูปร่างสีสันสันฐานมาปรากฏ เมื่อรูปร่างสีสันสันฐานมาปรากฏก็จะมีสัญญามากำหนดว่าสิ่งนี้ลักษณะนี้เรียกว่าอย่างนี้อย่างนี้นี่อันนี้คือมีการปรุงแต่งอยู่อย่างนี้แล้วเราก็เข้าใจเราก็เข้าไปรู้เปรียบเสมือนว่าเวลาที่เราตอกตะปูขอนต้องไปโดนตะปูถึงจะตะปูเข้าข้างในไม้นั้นได้ถ้ามีขอนอย่างเดียวตะปูอย่างเดียวไม้อย่างเดียวมันก็ไม่เข้าไม่สามารถที่จะตะปูมันเข้าไปได้ไม้มันก็ไม่โดนขอนมันก็ไม่เป็นไรแต่ต้องมี3 อย่างพร้อมกันถึงจะแล้วทำงานร่วมกันถึงจะสำเร็จได้ในลักษณะเดียวกันใจอย่างเดียวก็ไม่ทำงานและวัตถุอย่างเดียวก็ไม่ทำงานก็ต้องมีอารมณ์นะวิญญาณมันต้องมาเกี่ยวข้องถึงจะสำเร็จได้ว่าสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นอย่างนี้มีการปรุงแต่งอย่างนี้เพราะฉะนั้น การที่เราทำงานหรือทำสมาธิอยู่นี่ก็คือว่าเราต้องอามีตั้งคำถามอยู่เสมอๆอย่างที่พูดก็คืออย่างที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าวันเวลามันเลื่อนล่วงไปเราต้องตั้งคำถามว่าเราทำอะไรอยู่อันนี้การทำอะไรอยู่นั้นไม่ใช่ว่ามาดูเฉพาะว่าแต่ละวันเราทำอะไรมาดูที่วาระจิตของเราว่าแต่ละขณะที่เราทำงานอยู่นั้นคือเราทำอะไรอยู่ ช่วงเวลาแม้กระทั่งนั่งสมาธิเนี่ยช่วงเวลาที่เรานั่งสมาธินั้นน่ะเรายังทำงานอะไรอยู่เราต้องตั้งคำถามให้ได้และสามารถพิจารณาแยบคายได้มนสิการได้การมนสิการตัวนี้แหละจะทำให้เราเนี่ยมีเกิดสมาธิได้หนึ่งเพราะว่าเรามีเจตนาที่อยากจะกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานหนึ่ง 2มีความตั้งใจที่จะอ่ามีความตั้งใจที่จะอ่า concentrate ก็คืออาจงมองหรือโฟกัสในอารมณ์กรรมฐานของเราเมื่อมีการconcentrate กับอารมณ์กรรมฐานของเราเราก็จะรู้มันและเราก็ยังรักษาได้หรือไม่ได้เราก็มีการตั้งคำถามได้ในใจว่าเราสามารถอยู่กับอารมณ์กรรมฐานได้หรือไม่ และนอกเหนือจากนั้นก็ยังต้องมีตั้งคำถามว่าช่วงเวลาที่เรากำลังรับรู้อารมณ์กรรมฐานนั้นมีปฏิกิริยาอย่างไรกิจกรรมอย่างไรบ้างเราก็สามารถกำหนดได้การกำหนดอย่างนี้แหละจะทำให้เกิดทั้งสมาธิเกิดทั้งสติเกิดทั้งปัญญาปัญญาตัวนี้แหละที่เรากำลังถามหาปัญญาตัวนี้แหละกำลังแสวงหาปัญญานี้จะช่วยให้เราเข้าใจ ถึงสภาวะต่างๆทั้งหลายทั้งมวลนั้นว่าคือเป็นอย่างไรนั่นที่แท้จริงทั้งหมดทั้งปวงนั้นเป็นการปรุงแต่งทั้งนั้นเป็นการปรุงแต่งทั้งนั้นตราบใดที่มีการปรุงแต่งอยู่ตราบนั้นเราก็ยังต้องมาสร้างนู่นสร้างนี่อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำสมาธิเราต้องตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆเหล่านี้ว่าเรากำลังทำอะไรเรากำลังดูอะไรเรากำลังดูแล้วเกิดอะไรขึ้นนะเพราะฉะนั้นทีนี้ก็คือแสดงให้เห็นว่าการทำสมาธินี่ก็คือแท้จริงก็คือเรากำลังแสวงกำลังพิจารณาดูว่าเราโดยธรรมชาติแล้วเราทำอะไรนั่นเองคือการดูการกระทำของเรานั่นเองการกระทำที่ดูนั้นไม่ใช่การกระทำที่ทำด้วยกายไม่ใช่การกระทำที่ทำด้วยวาจาแต่การกระทำที่ทำด้วยใจนั่นเองการที่เราจะดูการกระทำทางวาจาก็ดีทางกายก็ดีเราก็สามารถเห็นได้ด้วยหยาบๆแต่การกระทำด้วยทั้งใจนี่เราก็ต้องทำสมาธิแล้วถึงจะรู้ได้
ถ้าไม่ทำสมาธิเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ดังนั้นการทำสมาธิที่แท้จริงนั้นก็คือมาดูว่าเรากำลังทำอะไรด้วยทางใจนั่นเองทีนี้การกระทำนั้นก็คือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถเลือกที่จะทำได้การเลือกนี้แหละเกิดจากการมีสมาธิที่ดีและมีสติที่มีกำลังมากเราสามารถเลือกได้ว่าเราทำอะไรเราจะทำอะไรเนี่ยเรียกว่ามนสิการแล้วค่อยทำต่อแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกสมาธิเลยใจของเราไม่นิ่งเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปเมื่อเราจะไม่มีทางที่จะเลือกทางที่จะเราทำเราก็ทำไปสเปะสปะอยากทำอะไรก็ทำใจมันสั่งยังไงกิเลสมันมายังไงก็ทำไปอย่างนั้นมันก็เป็นเหตุที่เราเป็นทาสของมารนั่นเองก็นิวรณ์ทั้งห้านี่จะคอยพาเราไปทำโน่นทำนี่ไม่หยุดเลยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ยสิ่งที่เราเข้าใจก็คือเรามาเข้าใจเรื่องการกระทำของเรานั่นเองนะทีนี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจธรรมชาติของการกระทำของเราที่แท้จริงทางจิตเนี่ยการเข้าใจตรงนั้นก็จะช่วยให้ เราเข้าใจการกระทำของกายการกระทำของใจในการกระทำของวาจามันก็จะกลายเป็นว่าเป็นกุศลไปเป็นการสำรวมกายวาจานั่นเองทีนี้เนื่องจากว่าเราไม่สามารถที่จะมารู้จักการกระทำของใจได้เร็วพระพุทธเจ้าถึงสอนให้เรานี่รักษาศีลเอาไว้นั่นเองการรักษาศีลก็คือว่าเบื้องต้นสำรวมกายกับวาจานั่นเอง ไม่ใช่ไม่ใช่สำรวมใจนะการสำรวมกายวาจานั่นก็คือเท่ากับว่าเรากำลังเรียนรู้ที่จะรู้ว่ากายมีกิจกรรมอย่างไรการกระทำอย่างไรวาจามีการกระทำอย่างไรเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้นั่นคือโดยหยาบๆเนี่ยเวลามาทำสมาธิเราเห็นได้ชัดว่าใจของเรากำลังทำอะไรใจของเรากำลังคิดอะไรใจของเรากำลังอยู่ในลักษณะไหน ความรู้ธรรมชาตินี้เราก็สามารถเลือกได้เลือกการเลือกนั้นคือง่ายๆสามารถที่จะหยุดได้แล้วการหยุดตัวนี้แหละหยุดยังไงหรือหยุดยังไงแบบไหนยังไง การหยุดตัวนี้แหละก็คือความเข้าใจที่ชัดเจนเลือกแล้วว่าเราจะทำอะไรต่อและการทำงานนั้นก็ต่อไปมันก็จะเพียงแค่เห็นหรือว่าแค่รู้เป็นเหตุทำให้เกิดความสงบทางจิตเป็นเหตุทำให้เกิดความว่างเปล่าเกิดทำให้ญาณปัญญาที่ชัดเจนว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างมีการปรุงแต่งที่แท้จริงมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเดียวอย่างนี้ที่แท้จริงเป็นเรื่องที่มันต้องดับไปอย่างนี้เปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ไม่ควรที่จะไปยึดมั่นถือมั่นไม่ควรที่จะยึดเอาสิ่งนั้นๆว่าเป็นจริงสิ่งนั้นๆว่าเป็นของเราสิ่งนั้นๆว่าเป็นเรานั่นเองนั่นก็คือเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองนั่นแหละคือเรียกว่าวิปัสสนาญาณที่แท้จริงแต่ละขณะและแต่ละขณะที่วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นนั้นก็เพราะว่าเราเนี่ยตั้งคำถามว่าเรากำลังทำอะไรตั้งคำถามว่าเรากำลังเป็นอย่างไรและกำลัง จิตของเราเนี่ยมีเจตนาในการทำอย่างไรและกิจกรรมอย่างไรนั่นเองก็คือเข้าใจการปรุงแต่งของจิตนั่นเองเมื่อเข้าใจอย่างนี้ทุกอย่างก็สงบลงทุกอย่างเมื่อสงบลงเราก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องห่วงอะไรเลยเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนนะที่มีจิตศรัทธาภาษาทะมีความเพียรพยายามในการฝึกฝนปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆแน่นอนการปฏิบัติธรรมนี่เป็นสิ่งที่ยิ่งทำก็ยิ่งรู้ยิ่งทำก็ยิ่งเข้าใจยิ่งทำก็ยิ่งแนบแน่นมากเท่านั้นแล้วก็ปัญญามันก็จะค่อยๆพุดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละขั้นตั้งแต่เริ่มต้นก็คือใจอยากจะอยู่นิ่งกับอารมณ์กรรมฐานทำไมถึงไม่นิ่งเราก็เข้าใจอย่างนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันความต้องการที่จะอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเพราะอะไรเราก็จะรู้เมื่ออยู่กับใจกับใจของเราเนี่ยอยู่กับอารมณ์กรรมฐานได้แล้วมีความเกิดขึ้นแบบไหนเราก็จะรู้และการปรุงแต่งนั้นเป็นยังไงจิตของเรานั้นเป็นอย่างไรอารมณ์กรรมฐานนั้นกำลังเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยเราก็จะรู้อย่างนี้
มันเป็นค่อยๆแกะออกมาแกะออกมาแกะออกมาซึ่งเหนือจากปัญญาที่เราได้ฟังมาไม่ใช่การนึกคิดแต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะและการกระทำที่เราทำอยู่นี่แหละคือปัญญาที่เกิดขึ้นด้วยตามธรรมชาติของมันเองสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องทำต่อไปทำไปเรื่อยๆไม่หยุดเราก็ทำไปเรื่อยๆทุกอิริยาบถเราก็ทำไปเรื่อยๆนึกได้เมื่อไหร่ก็นึกได้ทำได้เมื่อไหร่ก็ทำแต่ในใจของเรานั้นมีอยู่เบื้องหลังในใจคอยเตือนเราอยู่ว่าขอให้มีสตินะขอให้มีสติแค่นั้นเองสติในการที่จะเดินสติในการที่จะกินสติในการที่จะพูดสติในการที่จะทำอะไรเนี่ยทำอะไรก็ตามในชีวิตประจำวันพยายามให้มีสติเท่านั้นเองและทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะ เปิดเผยของมันเองแล้วก็จะมีคำว่าอาเป็นอย่างนี้เองอาเป็นอย่างนี้เองอาเป็นอย่างนี้เองสุดท้ายเราก็จะวางได้เฉยได้นิ่งได้ความสุขก็เกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนานะก็พอสมควรแก่เวลาต่อแต่นี้ไปเราก็จะทำสมาธิไปเรื่อยๆสิ่งแรกที่วันนี้อยากจะให้เราทุกคนทำก็คือตั้งคือเจตนารู้การกระทำของเราตั้งแต่เริ่มต้นว่ามีเจตนาที่จะกำหนดรู้อารมณ์กรรมฐานอารมณ์กรรมฐานนั้นคืออะไรและเรามีเจตนาที่จะกำหนดรู้อยู่กับอารมณ์กรรมฐานและเวลาที่อยู่กับอารมณ์กรรมฐานแล้วเนี่ยอารมณ์กรรมฐานมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรและการที่เรารับรู้หรือความคิดของเราเรื่องของอารมณ์กรรมฐานนั้นเป็นอย่างไรก็ให้กำหนดรู้อย่างน้อย3อย่าง4อย่างนี้พิจารณาไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลาลองดูว่าเราจะรู้การปรุงแต่งเหล่านี้ในระดับไหนเท่าไหนเท่าไหรและเข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนอย่างไรนะก็ขอเชิญทุกท่านทำสมาธินั่งให้สบายๆปล่อยวางหน้าที่ธุระการงานเสร็จแล้วก็น้อมจิตมาเนี่ยดูอารมณ์กรรมฐานของตนเริ่มต้นตั้งแต่การดูอารมณ์กรรมฐานของตนเลือกอารมณ์กรรมฐานของตนแล้วก็ให้ดูจิตที่กำลังรับรู้อารมณ์กรรมฐานและเมื่อใจของเราเริ่มเข้าที่ก็เริ่มดูว่าอารมณ์กรรมฐานนั้นมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างความรู้สึกต่ออารมณ์กรรมฐานนั้นเป็นอย่างไรบ้างความคิดต่ออารมณ์กรรมฐานนั้นอย่างไรบ้างก็พิจารณาไปเรื่อยๆแล้วขอให้เข้าใจถึงการปรุงแต่งหรือสังขารนั่นเองนะก็ต่อแต่นี้ไปอาตมาก็จะยุติการพูดก็ขอให้ทุกท่านปฏิบัติไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอสมควรแก่เวลา
พอสมควรแก่เวลานะสัพเพบุตตาบาลาปัตตาปัจเจกานันจะยังบาลังอรหันตานันจะเตเชนะระคังวันดามิสัพพโสวะสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภะวันตุเตแผ่เมตตานะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภัยาปชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิกาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดไหว้พระอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกขันนะขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้สมดังปรารถนาที่เป็นธรรมทุก